ตัวใหม่ครับตัวนี้ตัวใหม่ครับพี่โน่วันนี้พายุเขานะครับแต่ว่าถ้าเบิ่งแกเร่งให้ทำให้เรียบร้อยครับเพราะว่าพายุเขาหลายวันเขาว่ากันเข้าไอ้วันครับยากรวางกันนะแต่ว่ายังไม่โต๊ะครับตอนนี้ยังไม่โต๊ะเลยเราดูไปก่อนครับตอนนี้ยังยิงได้อยู่ครับมันเรียบร้อย